โอเควันไนท์ทำยังไงให้ปลอดภัยต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเหมือนกับแรปห่ออาหารนะแบนๆแล้วก็แปะไปแล้วก็เอาโทรศัพท์มาแบบว่าทำเหมือนแบบว่าทะเลดาวแฟลชดูนิดนึงว่าแบบมีเปล่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดเป็น PM ดีสรุปว่าเป็น PMS ที่แบบขั้นกว่าคือเป็นกลุ่มฮอร์โมนแบบ24/4พวกนี้เนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะต่ำand welcome to I Can Teacher ค่ะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะดิฉันรู้สึกฟังเมื่อกี้แล้วรู้สึกใกล้หูด้วยก็ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นใครก็แล้วแต่นะคะมาที่ I Can Teacher ก็ต้องได้ฟังสโลแกนของเราโอเคค่ะสวัสดีนะคะคุณหมอสวัสดีครับค่ะสวัสดีครับผมนายแพทย์โอลาริกมุสิกวงศ์ครับเป็นสูตินารีแพทย์และก็เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ครับคือจะบอกว่าคุณหมอนะคะเป็นคุณหมอที่จะเจอบ่อยที่สุดแล้วในบรรดาคุณหมอสูที่มีมาเลยได้ร่วมงานกันหลายครั้งมากก็ดีใจมากนะคะที่มาที่นี่งั้นหนูขอถามไปตามแต่ละคำถามเลยนะเพราะวันนี้อยากจะมา explore เรื่องกีวันนี้เป็นเรื่องของกีนะทุกคนแล้วถามว่าผู้หญิงดูอย่างเดียวไหมไม่ผู้ชายก็ควรดูเพราะว่าจริงๆแล้วอะช่องหนูนะคะคุณหมอมีผู้ชายดู 50% น่ะที่เขาอยากรู้เล่นกีนั่นเองเขาอยากรู้ว่าทำยังไงให้แบบให้ผู้หญิงเสร็จได้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันคิดว่ามันไนส์อะโคตรชอบเลยดีมากคืออยากรู้ว่าวันที่คุณหมอต้องมีเซ็กส์เองอะคุณหมอมองกีเป็นยังไงคะโอเคหมอคิดว่าเป็นกระบวนการนะเรื่องเหล่านี้เนี่ยเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เรื่องของการมีเซ็กส์เนี่ยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีแบบ foreplay ก่อนเริ่มต้นมีการจับมือถือแขนจุ๊บการลูบไหล่ใช่ปะเราไม่ได้แบบฉันมุ่งตรงไปที่อวัยวะ1อวัยวะเท่านั้นดังนั้นเพราะว่าวันนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นกระบวนการแต่ว่าเวลาเจ็บป่วยเนี่ยเรามองเป็นอวัยวะใช่ไหมอ่ะเป็น1อวัยวะที่มีปัญหาอยู่เช่นตกขาวเป็นมะเร็งคันช่องคลอดอันนั้นเราก็จะไปโฟกัสที่อวัยวะเพราะนั้นหมอคิดว่ามันเป็นคนละกระบวนการกันเลยก่อนที่คุณหมอจะเป็นหมอเนี่ยแล้วความเข้าใจเรื่องเซ็กส์อ่ะมันทำอันนี้คือรู้สึกเองอันนี้คือมันรู้สึกเองรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นไหมคะในการมีเซ็กส์มันเกี่ยวไหมมันช่วยไหมหมอคิดว่าป้องกันอันตรายมากกว่าถามดีมากเลยป้องกันอันตรายสำหรับทั้งตัวเราเองและสำหรับพาร์ทเนอร์เราด้วยนะครับตรงไหนเช่นสมมุติว่าเราเรียนมาเยอะนะเราก็จะเห็นเรื่องของโรคติดต่อเยอะโรคเริมโรคหูดอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องเพ่งเล็งอ่ะเพ่งมองก่อนใช่ไหมเวลาเรามีเซ็กกับหมอคุณหมออย่างเงี้ยโนหาก่อนแต่อย่างงี้แต่ว่าคำว่าเช็คเนี่ยก็ควรจะมีศิลปะเช่นสมมติว่าปิดไฟมืดๆแล้วก็เอาโทรศัพท์มาแบบว่าทำเหมือนแบบว่าทะเลดาวแฟลชดูนิดนึงว่าแบบมีเปล่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะโอ้ my god คอมเมนต์นะอยากให้คอมเมนต์ว่ามันเวิร์กจริงไหมทุกคนคุณหมอหนูขอพูดเลยนะในฐานะคนที่ไม่ใช่หมอนะโคตรเนิร์ดคำตอบไม่คำตอบที่แบบมีแบบแค่หมอที่ตอบได้คนธรรมดาเขาไม่ทำกันคุณหมอคิดว่าจะทำมันลงทะเลดาวกับไฟฉายเพื่อจะดูเลยหมอทะเลดาวหมอทำยังไงหมอคิดว่ามันจะมีคนไม่หรอกเราก็คิดว่าเราก็แบบเป็นซิงเกิลพาร์ทเนอร์ไงใช่ไหมเราก็แบบว่าไม่ดูไม่อะไรเงี้ยถ้าแบบซิงเกิลพาร์ทเนอร์แต่ถ้าแบบคนที่แบบว่าวันไนท์ดิฉันอันนี้คนดูเยอะโอเควันไนท์ทำยังไงให้ปลอดภัยแล้วกันโอเควันไนท์ทำยังไงให้ปลอดภัยโอเคเริ่มต้นโรลเพลย์เนี่ยเราอาจจะมี oral sex ใช่ไหมครับเราไม่ต้องเช็คเอะไรก่อนนะถ้าไม่อยากเช็คต้องมีอุปกรณ์ป้องกันภาษาอังกฤษเราจะมีเรียก dental dam เหมือนกับแรปห่ออาหารนะแบนๆแล้วก็แปะไปดูปลอดภัยป่ะเฮ้ยไม่แต่ว่าเป็นเรื่องจริงปลอดภัยแปะไปแต่ practically ใครทำไม่รู้นะแต่หนูไม่เคยได้ยินนะคุณหมอแต่ก็เอามาเลยคุณหมอโอเค dental dam เลยแรปปุ๊บเพราะฉะนั้นคุณจะลงทุกอย่างได้เลยคุณก็จะรู้สึกปลอดภัยเพราะว่าโรคติดต่อก็จะคนหนึ่งกับคนหนึ่งมันก็จะแบบไม่ติดกันโอเคอันนี้ dental dam คอนดอมคอนดอมเนี่ยช่วยได้แต่หนูเชื่อว่าเรารู้จักกันทุกคนแต่ว่าคอนดอมเนี่ยก็ป้องกันได้เฉพาะบริเวณที่สวมใช่ไหมครับบริเวณนอกอาจสมมุติว่าเป็นเลิมแล้วกัน
เริ่มอยู่ข้างนอกใช่ไหมของผู้หญิงก็อยู่ข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีมันก็ติดต่อกันได้ เพราะฉะนั้นเอาว่าในสำหรับคนที่รักษาดูแลคนอื่นแล้วกันนะดูคนไข้ดูต้องรักษาก็แบบว่าช่วงไหนที่คุณมีรอยโรคอยู่อะก็แบบพักไว้นิดนึงยังไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยต่อให้สวมถุงยางอนามัยการมีเซ็กส์ในช่วงที่เป็นเริมก็ยังมีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อได้ค่ะดังนั้นจึงควรงดมีเซ็กส์ในขณะที่ยังเป็นเริมอยู่แต่ถ้าเกิดแผลหายสนิทและไม่มีสะเก็ดหลงเหลือแล้วก็สามารถมีได้ปกติค่ะซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่เชื้อหลบซ่อนตัวอยู่ในตามปมประสาทแต่ก็ต้องคอยสังเกตตัวเองนะคะหากมีอาการคันหรือแสบร้อนบริเวณผิวหนังที่เคยติดเชื้อแสดงว่าเริมกำลังกำเริบขึ้นมาอีกครั้งค่ะหรือว่าแบบเป็นวันไนท์สแตนด์อย่างเงี้ยก็ต้องเช็คอะก็ต้องแบบทั้งคอนดอมนะครับทั้งเดนทัลแดมเอาแรปก็ได้อย่างน้อยๆแรปพกแรปไปด้วยเดี๋ยวนะเราแต่มันคือแรปอาหารใช้ได้ไหมแรปอาหารใช้ได้ไหมใช้ได้แรปอาหารใช้ได้จริงใช้ได้ดีกว่าเนื้อสดผู้หญิงหลายคนน่ะอายที่จะไปแหวกกีให้คนดูเพราะอายมากคุณหมอมีความอะไรจะบอกกับเขาไหมคะหมอจำไม่ได้ไม่ต้องอายครับหมอจำไม่ได้จำไม่ได้หรอกคือบางทีแบบอติชามาหาหมอครั้งต่อไปสมมติตรวจอะไรหมอก็จำไม่ได้นะจริงเหรอของหนูสเปเชียลอยู่นะคือถ้าไม่คือหมอเรียกชื่อหมอคือแบบเนี่ยคือถ้าไม่คือถ้าแปลกมากจริงๆคงจำได้อะเช่นแบบ2 ช่องรูตันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีผู้หญิงบางคนเนี่ยนะครับเกิดมาไม่มีช่องคลอดเขาจะมาด้วยประวัติเกิดมาไม่เคยมีประจำเดือนเลยไม่เคยมีเวลามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บแฟนจะเข้าไปได้แบบข้อนิ้วนั่นคือไม่มีช่องคลอดเหรอคะใช่เพราะว่าแบบช่องคลอดก็แบบเขาเรียกว่าอะไรตันอยู่ติมันตันแปลว่าลูกขอถามต่อแล้วแปลว่าเมนค้างไหมอะแบบพวกการไม่มีช่องคลอดแปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีมดลูกครับถามดีมากเลยเมนค้างได้เพราะนั้นคนไข้เขาจะมาด้วยประวัติปวดประจำปวดท้องน้อยเป็นรอบๆเหมือนทุกเดือนให้ฉันปวดแต่ว่าไม่มีเลือดออกมาแล้วมันอยู่อย่างนั้นมานานเท่าไหร่อะคะโอ้ขึ้นอยู่กับว่าเขามาหาหมอเร็วหรือมาหาหมอช้าบางคนมาหาหมอเร็วเนี่ยก็ค้างเล็กน้อยเอาคนปกติก่อนแล้วกันเมนออกมาทางช่องคลอดเมนส่วนหนึ่งไหลกลับเข้าไปในช่องท้องนะส่วนหนึ่งไหลกลับเข้าไปอยู่แล้วเพราะว่าเรามีช่องท้องของผู้หญิงช่องท้องมดลูกเหรอคะใช่เพราะว่ามดลูกเรางี้มดลูกเราอยู่ตรงกลางสมมติว่าตัวหมอแล้วกันตัวหมอเป็นมดลูกคุณหมอจะเป็นตัวมดลูกเองเลยอันนี้ปีกมดลูกปีกมดลูกเนี่ยครับอยู่ในเนี้ยอันนี้ต่อในช่องท้องมันเป็นเหมือนท่อเลยครับมันท่อที่เป็นไข่ผลิตไข่หรือเปล่าคะอันนี้เป็นท่อนำไข่เราจะมีไข่อยู่นี่อติชาตามมือไปเนี่ยฮะอันนี้เป็นตัวมดลูกปุ๊บเวลาทุกเดือนจะมีไข่ตกมา1 ฟองถูกต้องที่ท่อนำไข่เนี่ยจะทำหน้าที่ฮุบไข่ปุ๊บแล้วก็ดูดเข้ามาแล้วก็ไหลเข้ามาเพื่อให้มันมาติดปฏิสนธิแต่ถ้าเกิดมันไม่มีปฏิสนธิถูกต้องครับแต่พอไม่มีปึ้มเราก็จะเป็นเมนไหลลงมาข้างล่างและส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไหลออกจากทางท่อเนี่ยครับเข้าไปในช่องท้องส่วนหนึ่งมันเป็นแล้วมันไม่ได้เป็นเลือดแย่หรอเนี่ยรู้ส่วนใหญ่แล้วดูดหมดแต่ว่าบางคนนะดูดแล้วไม่หมดเหลือค้างพวกเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นน้ำท่วมไข่ละช็อกโกแลตซีสในอนาคตทุกคนรู้ไหมคะเลือดประจำเดือนไม่ใช่เลือดปกติที่ไหลเวียนในร่างกายของเราแต่มันเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกที่หลุดลอกออกมาหลังจากที่ไม่มีการปฏิสนธิระหว่างอสุจิกับไข่นั่นเองค่ะเคลียร์นะเพราะนั้นกลับมาคือเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่ไม่มีช่องคลอดโอ้โหไปไกลมากงั้นไม่มีช่องคลอดแทนที่มันจะมาข้างล่างได้มันก็ทนออกมาข้างบนหมดสุดท้ายเนี่ยมันออกมาทางเนี้ย 100% เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปริมาณที่เยอะกว่าร่างกายมันก็จะดูดซึมไม่ได้มันก็จะเหลือค้างทบไปคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นช็อกโกแลตซีสสูงมากกว่าคนทั่วไปไม่คือฉันอยากถามเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยชอบอายเพราะคิดว่าอุ๊ยคุณหมอจะจำหน้าเรากับจิ๋มเราได้ขอถามคุณหมอตรงๆเลยคุณหมอเคยเห็นมากี่จิ๋มแล้วคะในชีวิตนี้หมอว่าทั้งหมดก็เป็นหมื่นนะคุณคิดว่ายูเป็นบอยคุณเห็นมา100 จิ๋มเหรอนี่เขาเห็นมา10,000 จิ๋มซับอยากแรปบ้างแต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะแรปอะไรดีฉันเห็นจิ๋มมา10,000 จิ๋มฉันเห็นจิ๋มมา10,000 จิ๋มจำแทบไม่ได้โอเคเฮ้ยเป็นสกิลเดี๋ยวขอไปเรียนบ้างค่ะ
แต่ชอบนะที่แบบว่าพอคอมอายอ่ะคือบอกเลยว่าฉันจำจิ๋มเธอไม่ได้ จำไม่ได้ ในทางการแพทย์อะไรคือจิ๋มเหม็นนะคะ โอเค หรือจิ๋มที่มันมีกลิ่นที่มันไม่โอเค ปกติเอาปกติก่อนปกติเราไม่ควรจะมีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นคาวปลาอย่างเงี้ยไม่ควรมีจากในช่องคลอดต้องงี้ก่อนเวลาเปิดมาปุ๊บมันจะมีคำถามว่ากลิ่นมาจากไหนกลิ่นมาจากในช่องคลอดกลิ่นมาจากขาหนีบแต่ถ้ามีกลิ่นคาวปลาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ คือ ซึ่ง BV หรือเปล่าคะ ใช่ในภาษาอังกฤษเลยเขาจะบอกว่าพอติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย BV เนี่ย Bacterial Vaginosis เนี่ยครับจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวชื่อว่ากลิ่น Fishy Odor กลิ่นข้าวปลานั่นเอก ลิ่น ง ครับ Odor ประมาณนั้นนะฮะซึ่งนักเรียนแพทย์ตั้งแต่นักเรียนแพทย์นะเขาจะทำเทสตัวหนึ่ง เขาจะให้เทสนักเรียนแพทย์ไปดมจิ๋มอะคะ ใช่ดมลิวโคเรียดมตกขาวดมดิ คนเรียนแพทย์เป็นสูต้องไปดมตกเท้าเหรอคะ เพราะว่าเขาจะทำเทสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอมีนเทสเขาก็หยดสารเข้าไปปุ๊บกลิ่นเนี่ยมันเตะจมูกขึ้นมาเลยว่าโรคนี้แหละ BV มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าจะจำได้ รู้ BV เลยเหรอคะ ใช่ครับ คุณหมอดมให้หนูหน่อยได้ไหมดิฉันเคยได้กลิ่นตอนฉันถอดกางเกงในแล้วเป็นเมนอ่ะจะได้กลิ่นเป็นพิเศษไม่แต่กลิ่นเป็นเมนอันนั้นมันคือกลิ่นคาวเลือดนะแต่โอ้โหคุณหมอวันร้อนๆนะนึกว่าแบบกลิ่นเหมือนอะไรอะเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรดีเหมือนกับกลิ่นเหมือนมีธาตุเหล็กหรืออะไรสักอย่างโอเคเขาเรียกว่ามีกลิ่นดินลองไปเซิร์ชได้นะกลิ่นดินเนี่ยก็คือกลิ่นของธาตุเหล็กเลือดมีธาตุเหล็กอยู่ข้างในไหมเป็นกลิ่นดินได้ครับแล้วมันแปลกไหมคะที่พอเรามีประจำเดือนบางคนอันนี้เราของผู้หญิงนะมันจะเห็นเป็นเยื่อมันเห็นเป็นเมือกแล้วมันเห็นเป็นรอยเส้นเลยอ่ะบางทีมันเป็นเส้นเมือกเลยอ่ะปกติครับเป็นได้เพราะว่ามันจะมีลักษณะของเนื้อเยื่อออกมาด้วยไงแล้วถ้าเกิดมันเป็นลูกแบบพลักอย่างเงี้ยเป็นแบบก้อนเลือดอยู่ด้วยกันคะอันนี้ผิดปกติเมนผู้หญิงนี้ก่อนเมนผู้หญิงเนี่ยไม่ควรออกเป็นก้อนทำไมมันถึงเป็นก้อนล่ะเพราะว่าเมนเยอะเกินไปปกติที่เมนผู้หญิงไม่เป็นก้อนเนี่ยเพราะมีสารในร่างกายตัวหนึ่งทำให้เลือดไม่แข็งตัวไม่จับเป็นก้อนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเดือนนั้นเนี่ยเมนมาเยอะๆเนี่ยไอสารตัวนี้มันไม่พอไงนะครับเมนเราก็เลยออกมาเป็นก้อนผักเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงมีเมนออกมาเป็นก้อนถือว่าเยอะเกินไปผิดปกติอาจจะต้องมาหาหมอดูว่าทำไมรอบนี้เมนเราถึงออกมาเป็นก้อนนะครับมาอัลตราซาวด์มดลูกมีก้อนมีเนื้องอกอะไรไหมแล้วทำไมบางคนมีเมนน้อยเมนเยอะมันขึ้นอยู่กับอะไรคะสำคัญคืออันที่1เรื่องของมดลูกก่อนถ้ามดลูกมีขนาดใหญ่มีเนื้องอกอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเมนมาเยอะนะครับอันที่2คือเรื่องของปริมาณฮอร์โมนบางคนฮอร์โมนเริ่มน้อยลงเนี่ยฮอร์โมนที่ชื่อว่าอีสโตรเจนที่ต่ำเนี่ยนะครับเยื่อบุโพรงมดลูกมันก็จะไม่ค่อยหนาเยอะเวลามามันก็จะมาน้อยๆนะครับหรือบางคนมีโรคของไทรอยด์นะครับไทรอยด์ก็จะทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้ก็มาน้อยได้เพราะฉะนั้นเมนผู้หญิงเป็นสิ่งที่คอมมิเคทแม้ผู้หญิงคนเดียวกันแต่ละรอบเดือนก็มีความแตกต่างกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันไม่ค่อยมากถ้าแตกต่างกันมากเนี่ยถือว่ามีความผิดปกติแล้วปกติเมนผู้หญิงเนี่ยแต่ละรอบห่างกันนะฮะ28 บวกลบ 7 วันหมายความว่า28 วันเป๊ะๆนะครับไม่เกินไม่เร็วเกิน21ไม่นานเกิน35อันนี้ปกติเมนไม่ควรมาเกิน8 วันถ้ามาเกิน8 วันก็ถือว่าผิดปกติโอเคเมนปริมาณเมนไม่ควรมาเกินถ้าตามทฤษฎีเขาบอก80 cc แต่วัดยากเอาเงี้ยเมนออกมาเป็นก้อนผิดปกติโอเคต้องไปหาหมอเมนหมดแล้วคุณจะหมดเลยถ้าหมดแล้วยังกระปิดกระปอยนี่ก็ผิดปกติโอเคค่ะแล้วคำถามต่อไปนะคะที่หนูได้ยินมาบ้างแต่ยังไม่เข้าใจ100%คืออะไรคือ PMDD หรือเปล่าพี่อะไรโอเค PMS and PMDD ค่ะ PMS กับ PMDD ครับ Premenstrual Syndrome นะครับภาวะมนุษย์เมนเอางี้ก่อนภาวะมนุษย์เมนคืออะไรเป็นภาวะที่เกิดก่อนมีเมนเพราะว่าตัวย่อคือ premenstrual นะก่อนเป็นเมนนะครับซินโดรมก็คือมีหลายอาการเช่นอะไรบ้างบางคนมีอาการทางกายนะท้องอืดเจ็บหน้าอกนะเจ็บหน้าอกหนูนึกว่านมหนูจะโตขึ้นไม่เห็นโตนิดเดียวโอเคที่สำคัญคืออาการทางใจโอ้โหอาการของ PMS เนี่ยถ้าตามตารางนะ150อาการเยอะมากแต่บางคนเป็นมากบางคนเป็นน้อยบางคนเอาว่าเป็นแบบบางคนอะไรรู้สึกดิ่ง
depression อืม แบบว่ารู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง อืม รู้สึก mood swing เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโกรธง่ายใครพูดอะไรไม่เข้าหู อืม เป็นต้น ซึ่งก็จะบอกว่าพอเขาเป็นมนุษย์เมนแปลว่าในปกติชีวิตเขาเราไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ใน ใช่ ช่วงนั้นอ่ะมัน ใช่ มันอะไรก็เซนซิทีฟ ใช่ใช่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นก่อนเป็นเมนแล้วอาการจะหายไปหลังจากประจำเดือนมา 2 วัน เกิดจากอะไรเกิดจากลักษณะของฮอร์โมนที่มันดรอปลดลงต่ำลงปุ๊บนะครับบางคน ฮอ เป็น ร์โม มาก นอะไรคะขอโทษ ฮอร์โมนเอสโตรเจน มันดรอปลง ใช่ใช่ใช่ มันทำให้เราเป็น PMS เหรอคะ ใช่ครับใช่ โอเค แล้วก็เรื่องมนุษย์เมนเนี่ยนะตลกมากเลยเคยรีวิวว่าผู้ชายที่มีแฟนเป็นมนุษย์เมนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอันนี้สำคัญยังไงคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะคือก็ต้องรู้และดีเทคให้ได้ก่อนว่าอันนี้เป็นความผิดปกติใช่ไหมครับคุณจะไปให้เขาไปเอ็กซ์ไซส์ด้วยการให้เขาเข้าใจคือเรื่องของแค่มีความรู้เนี่ยอาการก็ลดลงแล้วนะเพราะอย่างน้อยๆรู้สึกตัวไงเฮ้ยฉันกำลังขึ้นแล้วการหายใจ1 2 3 4อะไรก็ตามไปแต่สุดท้ายนะถ้าเป็นไม่หายนะเขียนเลยให้อดทนให้อดทนให้อดทนคือ คุณผู้ชายบอกว่าคุณนั่งดูตั้งนานคุณจะได้คำตอบดีๆว่ามีเมียเป็นมนุษย์เมนคุณบอกว่าบอกเลย ให้อดทน ให้อดทน คืออ่านจบแล้วก็รู้สึกว่า What? แล้วถ้าเกิดเป็น PMDD ดี ค่ะ ๆนะครับสรุปว่าเป็น PMS ที่แบบขั้นกว่าขั้นหนักกว่า ขั้นกว่า ขั้นกว่า PMS เช่นมี ค่ะ ความรู้สึกอยากฆ่าตัวตายเขาจะมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยอยู่นะครับถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยหมอต้องส่งให้จิตแพทย์เป็นคนร่วมดูแลฮอร์โมนเอาไม่อยู่อาจจะต้องกินยากลุ่มจิตเวชร่วมด้วย มันคือ depression ไหมคะอันนี้หรือมันเป็นยังไง ไม่แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเฉพาะที่เป็นเมนเหมือนกันไง อ๋อเหรอคือมันเป็นเลเวลที่เอาคนไปอีกเลเวลแย่หรือว่ารู้สึกไม่ดีไปอีกขั้นหนึ่งเกินคำว่าหงุดหงิดนะทุกคนเกินแค่หงุดหงิดทั่วไปร้องไห้ทั่วไปแต่มันเป็นแบบอีกเลเวลนึงแต่จะเป็นช่วงเป็นเมน ใช่ครับเป็นก่อนเป็นเมนแล้ว ก่อน ก็ เป็นเมน หลังเป็นเมนก็ดีขึ้น แต่ว่าถ้ามันมีอาการเยอะๆเนี่ยมันต้องทำการรักษาไง แล้วคุณหมอคะมันมีวิธีแก้หรือรักษาหรือ treat ยังไงบ้างคะ โอเคเมื่อกี้ก็ที่เล่าให้ฟังเนาะอันที่1รู้ตัวเอง exercise meditation นั่งสมาธิอันที่2ก็คือกินวิตามินกลุ่ม B6 ช่วยถัดมานะครับจริงเขาก็แยกเป็น2ขากลุ่มฮอร์โมนกับกลุ่มที่ไม่เป็นฮอร์โมนถ้ากลุ่มที่ไม่เป็นฮอร์โมนก็เป็นยากลุ่มจิตเวชนะครับเป็นสารสื่อประสาทนะครับส่วนกลุ่มที่เป็นฮอร์โมนแล้วก็มีอย.ทั้ง US FDA ของต่างประเทศของไทยเนี่ยคือเป็นกลุ่มฮอร์โมนแบบ24/4พวกนี้เนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะต่ำ EE 20เขาเรียกว่าเอทินิลเอสตาไดออลเป็นชื่อแล้วกันถ้าไปร้านยาก็จะบอกว่าพี่คะขอฮอร์โมนแบบตัว EE 20แล้วก็เป็นแบบ24/4ปกติเม็ดยาคุมมี28เม็ด ค่ะ 24เม็ดเนี่ยเป็นเม็ดที่มีฮอร์โมนอีก4เม็ดเป็นเม็ดที่ไม่มีฮอร์โมนแล้วก็กินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค ครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกเวนึงที่ช่วยของเรื่อง PMDD ใช่ครับ โอเคค่ะแล้วถ้าเอาแล้วตัวนั้นมาช่วย PMS ได้ไหมคะ ได้ครับ เพราะว่า PMS มันเป็นขั้นที่ต่ำกว่าแล้ว โอเคค่ะสาวๆในกรณีที่เราอยากจะไปทดสอบตัวเองอะว่าเป็น PMS หรือเปล่าหรือ PMDD หรือเปล่าเนี่ยมันมีเพจทุกคนนะมันคือเพจที่ชื่อว่าขับนี้ Lady คุมนะคะ by Young Love ซึ่งจะขึ้นตรงนี้ให้เลยนะคืออยู่ไปที่เพจนี้อยู่ไปไลค์ไปอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ไปทดสอบตัวเองก็จะเป็นอีกเวนึงที่เราให้รู้จักตัวเองมากขึ้นแหละแล้วจริงๆนะต่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเองเฮ้ยแต่เพื่อนเป็นหรือว่าแฟนเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยไปลองดูก็ได้นะการที่เรารู้ตัวเองอะแล้วเราแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือปรับปรุงอะก็โคตรดีแล้วกรณีที่ไม่เป็นอะไรก็อย่างน้อยก็รู้ว่าอ้าวเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าคืออย่างน้อยๆใช่ว่าไปทดสอบดูไม่เสียหายเลยนะคะก็ไปนะคะที่เพจนี้เลยค่ะคลับนี้ Lady คุมนะคะบ่ายอย่างเลิฟค่ะขอนิดนึงนะคะคุณหมอคำถามนี้ผู้ชายอยากรู้มานานแล้วทำยังไงให้แฟนเสร็จแฟนที่เป็นผู้หญิงค่ะ ใจหมอนะต้องคุยกันเพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยถึงออร์กัสซัมได้ไม่เหมือนกันต้องรู้ว่าจุดสัมผัสที่ทำให้เขาเกิดออร์กัสซัมเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จุดสัมผัสเนี่ยอยู่ด้านนอกตรงคลิตอริสนะครับ ส่วนมากเลยใช่ไหมคะใช่ส่วนมากเพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์เราจะสังเกตว่าถ้าไม่ได้โดนคลิตอริสเท่าไหร่นักผู้หญิงก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอันนี้ส่วนใหญ่นะแต่แน่นอนตำแหน่งที่เป็น G spot ของผู้หญิงก็จะมีอยู่ด้านในเข้าไปอีกแต่ว่าอย่างนี้มันจะมีอีกคือเรื่องของ position ของการมีเพศสัมพันธ์position ไหน
ซึ่งโพสิชันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผู้หญิงบางคนบอกว่าฉันต้องโพสิชันเนี้ยฉันต้องแบบ women on top คือผู้หญิงอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนฉันถึงจะถึงออร์กาซัมได้บางคนต้องบอกว่า doggy style ถึงจะถึงได้บางคนบอกว่าชอบแบบเบสิกเลย missionary ต้องแบบเห็นหน้าการรักกันฉันถึงจะถึงออร์กาซัมได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันคือเรารู้สึกว่าพอเปรียบเทียบกับจูแล้วว่ามันเห็นข้างนอกมัน obvious กว่าพอจิ๋มมันอยู่ข้างในอ่ะไม่ใช่แค่ผู้ชายนะบางทีผู้หญิงก็ไม่รู้เองอ่ะยกเว้นคือต้อง explore ตัวเองว่าฉันชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้การเช่นเลยคิดว่าบางทีการช่วยตัวเองอ่ะมันเป็นการรู้ได้ว่าฉันชอบหรือไม่ชอบแบบนี้เพื่อที่จะคุยบอกกับพาร์ทเนอร์เราถูกว่าเฮ้ยตรงนี้ดีนะตรงนี้ชอบนะใช่ต้องบอกต้องคุยกัน Anything about pussy you wanna know more คนที่เขาไปผ่ามาได้จิ๋มใหม่แล้วอ่ะกระบวนการใช่ไหมแล้วเขาจะมาเช็คแบบเขามาอ้าขาให้หมอดูสูงปกติหรือเป็นยังไงคะหนูอยากรู้ว่าเขาเช็คยังไงอ่ะสมมติว่าผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงก็ต้องผ่านกระบวนการอีกการใช้ชีวิตแบบนั้นก่อนการให้ฮอร์โมนอะไรไปเพื่อเปลี่ยนสรีระและสุดท้ายค่อยมาที่ผ่าตัดทำช่องคลอดใหม่นะครับกระบวนการนี้กินเวลา3 ปีนะ2-3 ปีนะครับเพราะผ่าไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ไม่มีใครสามารถตื่นมาวันนึงว่าฉันอยากผ่าอย่างเดียวเดินเข้าไปไม่มีใครทำให้ไม่มีนะครับสมมติผ่าตัดและเรียบร้อยนะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเราใช้คำว่าผู้หญิงเลยนะเพราะว่าเขาผ่าตัดเรียบร้อยแล้วทั้งกายทั้งใจเขาเป็นผู้หญิงหมดแล้วเขาต้องมาดูอะไรบ้าง1ครับเขาต้องมาดูว่าช่องคลอดเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าช่องคลอดใหม่สามารถมีอะไรได้บ้างคะโรคติดเชื้อเริ่มเนี่ยไม่ได้เลือกนะว่าอันนี้เป็นช่องคลอดใหม่ช่องคลอดเก่าเริ่มมาได้หมด HIV มาได้หูดมาได้คือมันก็ซึมเข้าไปในร่างกายเพราะมันเป็นผิวอ่อนนะผิวหนังผิวอ่อนพวกนี้มันก็เกิดการติดเชื้อได้แน่นอน SY ก็คือซิฟิลิสก็เป็นได้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาแล้วก็ให้ความรู้ของพวกเรานะคะมีอะไรฝากไหมคะคุณหมอเอาเป็นเมสเซจเป็นคีย์เป็นอะไรก็ได้เมสเซจเหรอก็ต้องหาความรู้ค่ะทุกเรื่องเลยนะครับโดยที่ความรู้นั้นเนี่ยต้องไปอยู่ในแหล่งที่เชื่อถือได้เพราะว่าถ้าบางทีเรารู้อะไรผิดๆเนาะมันก็จะเกิดผลร้ายกับตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดีไปหมดป้องกันโรคได้มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยมีเพศสัมพันธ์ยังมีความสุขสบายใจเพราะนั้นก็ต้องหาความรู้กันเยอะๆครับใครที่ชอบ EP นี้นะคะความรู้เยอะอย่างนี้นะคะก็ฝากคอมเมนต์ไลค์ subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ไป follow คุณหมอด้วยนะคะนี่ตรงช่องทางไหนคะเข้าใน YouTube ก็ได้ครับการแพทย์8 นาทีเซิร์ชเข้าไปเจอแน่นอนฮะนี่นะคะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะการแพทย์8 นาทีตรงนี้เลยนะคะได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับบายและวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะนี่เมื่อกี้ไม่ได้บอกวิธีมันมีอีกวิธีหนึ่งมาแล้ววิธีนี้แหละเวิร์กอย่างนี้คอนดอมเนี่ยสมมติว่าหาซื้อ Dental Dam ไม่ได้หาซื้อไม่ได้คอนดอมปุ๊บใช้กรรไกรตัดมันก็จะกลายเป็นอันนี้เขาแนะนำจริงๆคือหาไม่ได้ไหมอย่างน้อยๆคอนดอมตัดปุ๊บก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็โปะไปรู้ไหมความยากคือมันจะหล่น